สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับวันนี้มาพูดเรื่องกองทุนอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ว่าครั้งนี้ตั้งใจจะทำให้ละเอียดมากเลยอะไรนะครับซึ่งคลิปนี้จะยาวมากเป็นพิเศษเพราะฉะนั้นก็ขออภัยด้วยนะครับที่มันจะยาวขนาดนี้นะครับบางช่วงบางตอนก็ฝากคอมเมนต์นะครับตัดไปด้วยแล้วกันนะครับอันไหนสำคัญก็ฝากแปะไว้ด้วยนะครับโอเคมาพูดเรื่องกองทุนนะครับจริงๆกองทุนเนี่ยบนโลกเนี้ยนะครับกองทุน Forex นะมีหลายกองมากนะครับจะมี Axie Trade อันนี้ผมชอบที่สุดนะครับมี FTMO ที่ใหญ่ที่สุดในโลกอะ FTMO นะครับเดี๋ยวลองเซิร์ชให้ดูนะครับลองเปิดเขาให้ดูนะครับFTMO นะครับกองนี้เป็นกองที่ใหญ่ที่สุดในโลกถ้าพูดเรื่องกองทุน Forex นะซึ่งคนทั่วโลกส่วนใหญ่ก็จะสมัครเนี่ยนะฮะเห็นไหมฮะเนี่ยคนจากเนเธอร์แลนด์นะครับเคนยานะครับมาเลเซียลิทัวเนียนะครับอะไรเนี่ยเอกวาดอร์นะครับคอสตาริกานะครับทุกคนเนี่ยเป็นเทรดเดอร์นะครับเทรดเพื่อเลี้ยงชีพกันทั้งนั้นเลยนะครับอธิบายก่อนนะครับหลายๆคนยังไม่เข้าใจว่ากองทุน Forex คืออะไรกองทุน Forex เนี่ยมันเหมือนกับคุณลองนึกภาพว่าคุณมีเงินอะแต่คุณเทรดไม่เก่งนะครับคุณมีเงินนะมีเยอะด้วยแต่คุณเทรดไม่เก่งคำถามคือแล้วคุณจะทำยังไงดีนะครับให้เงินมันงอกเงยนะครับคุณก็ต้องเอาเงินไปจ้างคนที่เก่งถูกต้องไหมครับคำถามคือแล้วคุณจะรู้ได้ไงว่าใครเก่งไม่เก่งถ้าผมบอกว่าผมเก่งคุณเชื่อไหมคุณอาจจะเชื่อก็ได้เพราะว่าผมเก่งจริงๆนะครับแต่ว่าถ้าอยู่ดีมีตาสีตาสาเดินมาบอกผมเก่งคุณจะกล้าให้เงินเขาไปเทรดไหมครับคุณไม่กล้าอยู่แล้วนะครับสิ่งที่คุณต้องทำคือคุณทำการให้คนที่บอกว่าตัวเองเก่งเนี่ยเข้ามาสอบนะครับซึ่งโมเดลเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นการสมัครสอบอย่าง FTMO เนี่ยนะครับเขาก็จะเป็นการสมัครเข้ามาสอบสมมุติคุณสนใจนะครับคุณอยากจะเข้ามาสอบนะครับเนี่ยนะครับเขาก็จะบอกเลยเนี่ยว่าโปรเซสมันเป็นยังไงนะครับขั้นแรกนะคุณก็ต้องชาเลนจ์ก่อนคือการสอบแน่นอนว่าถ้าคุณจะสอบคุณต้องจ่ายเงินเข้าสอบด้วยนะครับแต่ถ้า Axie ไม่ต้องจ่ายเงินนะคุณสอบได้เลยที่คุณไม่ต้องจ่ายเงินเดี๋ยวค่อยเปรียบเทียบเอาโมเดลปกติของฟันก่อนนะครับก็คืออยากสมัครเข้ามารับเงินเพื่อเอาไปเทรดใช่ไหมนะครับการรับเงินเอาไปเทรดเนี่ยส่วนแบ่งกำไรเนี่ยเขาแบ่งให้คุณด้วยนะครับไม่ใช่ว่าคุณเทรดให้เขาฟรีๆนะคุณเทรดได้เยอะแค่ไหนคุณก็เอาส่วนแบ่งไปเยอะแค่นั้นนะครับเช่นสมมุติว่าเขาบอกว่าเขาแบ่งคุณ 90% เนี่ยสมมุติคุณเทรดได้1,000,000เนี่ยจากเงินของเขานะจากเงินของเจ้าสัวหรือใครก็ตามแค่เงินคุณนะคุณได้ไปเลย900,000เยอะไหมทำกำไรได้1,000,000คุณเอาไป900,000คุณให้เจ้าสัวแค่100,000เหมือนกับไม่เหมือนเจ้าสัวไม่ใช่เจ้าของเงินเลยนะครับแต่กว่าจะถึงจุดนั้นมันยากนะครับบอกไว้ก่อนนะครับเขาก็จะบอกว่าโอเคสเต็ปหนึ่งถ้าคุณอยากใช้เนี่ยคุณก็ชาเลนจ์นะครับจ่ายค่าสมัครสอบแล้วก็ยืนยันตัวตนนะครับปึ๊บไปดูนะครับเนี่ยเขาจะอธิบายเลยว่าเขาต้องการสิ่งที่สำคัญที่สุดคือเขาต้องการ target profit 10% นะครับก็คือเนี่ยเขาจะบอกเลยว่าคือสมมุติว่าเขาให้เงินคุณมา100,000คุณต้องทำให้ได้10,000หรือเขาให้เงินมา10,000คุณต้องทำให้ได้1,000นะครับหรือก็คือ 10% ของยอดนั้นนะครับกฎก็ไม่เยอะนะครับสเต็ปแรกก็คือคุณต้องเทรดขั้นต่ำ4 วันคือบางคนเนี่ยสามารถทำ 10% ภายในวันเดียวได้อันนี้ผมเข้าใจนะครับบางคนก็เก่งขนาดนั้นแหละนะครับเพราะงั้นเนี่ยเขาบอกว่าคุณจะทำภายในวันเดียวก็ไม่ผิดแต่ว่าอีก3 วันที่เหลือคุณก็อาจจะต้องเทรดน้อยๆหรือรอนะครับ2นะครับ maximum loss เนี่ยต้องอย่าเกินmaximum มันจะมี maximum สองอย่างนะมี max daily loss ก็คือภายในวันนั้นอย่าติดลบเกิน 5% นะครับ
แปลว่าอะไรแปลว่าถ้าสมมุติเขาให้เงินทุนของคุณมา200,000คุณห้ามขาดทุนเกิน10,000นะครับแบบเนี้ยถือว่าผ่านเนี่ยอย่างเนี้ยเขาโชว์เคสให้ดูเลยว่านักเทรดจุดนี้นะครับแล้วราคามันล่วงมาจุดนี้จุดที่2นะครับซึ่งเป็นจุดที่เสี่ยงแล้วนะครับเกือบโดน stop loss แล้วนะครับคือลงมาปุ๊บเกือบโดน stop loss แล้วแต่ไม่โดนอยู่ดีนะครับแล้วราคาก็ขึ้นไปคือการเทรดอ่ะมันมีทั้งถูกเลยกับผิดก่อนแล้วไปถูกแล้วก็ผิดแล้วก็ผิดก็หมายถึงเคสเนี่ยคือกรณีที่เดาถูกแหละแต่ว่าราคามันไหลลงก่อนนะครับเดาว่ามันจะขึ้นแล้วราคามันไหลลงก่อนมันก็เลยติดลบก่อนแล้วจากติดลบเนี่ยมันก็ขึ้นไปปึ้มทำกำไรได้ 10% อย่างเงี้ยนะครับก็ผ่านนะครับเดี๋ยวนะ next loss 10%นะครับก็ง่ายๆเลยนะครับก็คือภายใน1วันเนี่ยอย่าขาดทุนเกิน 5% แล้วก็อย่าขาดทุนเกิน 10% นะครับซึ่งเป็นกฎที่ค่อนข้างหยุ่มหยิมหน่อยนะครับแต่ว่าหลายๆคนทำกันได้ถ้าเทรดไม้ต่อไม้เนี่ยคุณจะ handle ได้คุณจะจัดการได้นะครับหลายๆคนจะพยายามเทรดหลายไม้ซึ่งมันจัดการยากกว่าเยอะนะครับแต่อันนี้แล้วแต่นะครับแล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนนะครับแล้วก็กำไรเนี่ยต้องได้ 10% อย่างเมื่อกี้บอกแล้ว 200,000 เหรียญเนี่ยก็ต้องได้ 20,000 เคสนี้ก็คือผ่านทั้งหมดนะครับซึ่งไม่ขาดทุนเกิน 5% นะครับเหมือนกับว่าเทรดครั้งแรกเขาคิดถูกแต่ว่าพอมาลงมาจุดเนี้ยนะครับเขา stop loss เลยนะครับก็คือเหมือนกับตัดขาดทุนไปก่อนแล้วก็มาเทรดจุดที่2ต่อแล้วลากขึ้นไปจุดที่3นะครับน่าจะเป็นอย่างนี้นะครับผมก็ไม่เก่งภาษาอังกฤษคือถ้าจะแปลก็แปลได้แต่อาจจะต้องนั่งแปลนะครับแต่ว่าเอาเป็นว่าเคสเนี่ยผ่านอย่างเงี้ยผ่านเนี่ยอันนี้ก็คล้ายๆกันนะครับจะเทรดไม้เดียวก็ได้จะเทรด2ไม้ก็ได้อย่างเงี้ยปึ๊บอ๋อเข้าใจแล้วเดี๋ยวอธิบายอีกรอบหนึ่งนะครับเผื่อใครงงนะครับอันเนี้ยเขาเทรดอยู่4แอคชั่นแรกเนี่ยเขาเทรดจากเนี่ยจุดที่เมาส์ผมวงไว้อยู่เนี่ยจุดเนี้ยเทรดมาปุ๊บแล้วราคามันไหลลงเขาก็เลย stop loss นะครับซึ่งเขา stop loss ก่อนที่จะโดน 5% เห็นไหมครับเขา stop loss ที่ประมาณ 4% กว่าซึ่งในความเป็นจริงผมไม่แนะนำให้เทรดไม้เดียวแล้วอย่างนี้นะครับเพราะเวลาคุณผิดทางจริงๆคุณอาจจะมีโอกาสแค่2ครั้งในการแก้ไขสถานการณ์ซึ่งเคสเนี่ย2ครั้งจริงๆนะครับเคสแรกเนี่ยโดนไปแล้วประมาณ 4% กว่าเกือบ 5% เคสที่2โดนอีกนะครับก็คือเทรดจากตรงนี้เหมือนกันคิดว่าจะขึ้นตอนแรกเทรดจากนี้นะคิดว่าจะขึ้นปุ๊บมันดันลงบางนี้ยอม stop loss ขาดทุนไป 4%เคสที่2ก็คือจะเทรดเหมือนกันปุ๊บคิดว่ามันจะขึ้นปุ๊บไม่ขึ้นก็ลงมาตรงนี้เหมือนกันนะครับก็ขาดทุนไปอีกตอนเนี้ย2ไม้เนี่ยรวมกันเนี่ยประมาณ 9% กว่าแล้วนะครับแปลว่าเขาเสี่ยงสูงมากๆแล้วนะครับเคสเนี่ยแต่ว่าพอไม้ที่3เขาดันทำได้นะครับเขาบายปุ๊บแล้วมันขึ้นต่อจริงๆนะครับตรงนี้ก็ถือว่าผ่านอย่างเคสเนี่ยก็ถือว่าผ่านนะครับอันนี้อธิบายแบบนี้แล้วกันเพราะว่าดูจากเคสเนี่ยเขาก็พยายามบอกอยู่ว่าคุณใน1วันเนี่ยคุณจะทำเกิน 5% แล้ว total คุณจะทำเกิน 10% นะครับซึ่งโอเคเขาทำผ่านเนาะก็เคสนี้ก็ผ่านนะครับเคสนี้ก็ผ่านเหมือนกันก็คล้ายๆแบบเมื่อกี้เลยก็คือเปิดบายนี้มาแล้วมาโดนตรงนี้
นะครับแล้วก็ stop loss ก่อนไม่คือถ้าเกิน 5% คุณตกรอบเลยคุณต้องไปสมัครสอบใหม่สมัครสอบใหม่หมายถึงการจ่ายเงินใหม่นะครับซึ่งตรงเนี้ยเขาก็ stop loss ก่อนนะครับพอ stop loss ก่อนเนี่ยมันเขาก็ไปเริ่มวันต่อไปก็โดนอีกพอโดนอีกก็ไปเริ่มวันต่อไปพอเริ่มวันต่อไปแล้วมันมาตรงนี้ก็ชนะนะครับประมาณ4วันพอดีนะครับอย่างเงี้ยก็ผ่านแต่เคสว่าเงี้ยหวาดเสียวซึ่งในความเป็นจริงเราควรใช้ลีดที่เหมาะสมไม่ต้องรีบไม่จำเป็นต้องรีบนะครับผมบอกก่อนเพราะว่ามันไม่ใช่การเป้าหมายเราไม่ใช่การเทรดแค่5 ไม้แล้วจบการเทรดสอบกองทุนเนี่ยมันเหมือนการวิ่งมาราธอนนะครับคุณจะไม่วิ่งได้ไม่มีวันหยุดหรอครับเพราะว่าเงินอ่ะคุณถามว่าเขาให้เงินเท่าไหร่คุณถึงจะเลิกสอบนะครับคุณจะเลิกสอบถ้าเขาให้เงินแค่10,000 20,000อย่างเงี้ยนะครับคุณสามารถโกยเงินได้เป็น10 ล้านไปเลย100 ล้านเลยนะครับเพราะงั้นเนี่ยการเทรดมันไม่ใช่เรื่องสั้นๆนะครับมันเป็นเรื่องระยะยาวเพราะงั้นเนี่ยคุมความเสี่ยงให้ดีๆนะครับอย่างเคสนี้ก็คล้ายๆกันเหมือนกันนะครับก็คือบายตรงนี้นะครับลงมาตรงนี้ stop loss ก่อนแล้วก็บายตรงนี้อีกลงมาตรงนี้อีก stop loss ก่อนแล้วก็ดีดกลับขึ้นไปก็เคสจะคล้ายๆเมื่อกี้นะครับก็ผ่านอยู่ดีนะครับแต่เขาบอกว่าสเต็ปแรกนะครับสเต็ปแรกมันก็จะมีเงื่อนไขของการทำกำไรที่ต้องทำถึง 10% เลยเนาะสเต็ปที่2เนี่ยพอคุณผ่านเฟสแรกครับผมเรียกเป็นเฟสดีกว่าเฟสแรกเนี่ยคุณต้องเจอของยากที่สุดก่อนนะครับพอคุณเจอของยากที่สุดปุ๊บเฟส2ง่ายแล้วเฟส2เนี่ยเป้ากำไรมันลดลงนะครับจาก 10% เนี่ยนึกออกไหมฮะเหลือแค่ 5% ซึ่งคุณเคยทำ 10% ได้อยู่แล้วว่างั้นเนี่ยเฟสที่2เนี่ยชิลๆแล้วนะครับสบายๆเฟสที่3เนี่ยจะไม่ต้องสนเรื่องกำไรแล้วนะครับก็คือได้รับส่วนแบ่งกำไรได้เลยแต่ยังมีกฎอยู่ว่าห้ามขาดทุนใน1วันเกิน 5% แล้วก็ห้ามขาดทุนทั้งหมดเกิน 10% นะครับซึ่งเขาบอกว่าเขาให้ทุนได้สูงสุดประมาณ 200,000 เหรียญนะครับกองทุนเนี้ยนะครับส่วนแบ่งเนี่ยเขาบอกเขาให้ถึง 90% เลยนะครับอย่างที่ผมอธิบายไปตอนแรกว่าถ้าคุณทำได้1 ล้านนะครับคุณเอาไปเลย 900,000 นะครับเขาเอาแค่100,000 เดียวนะครับซึ่งก็หลักๆก็มีแค่นี้ครับเฟส1เฟส2เฟส3สำหรับ FCMO นะครับนอกนั้นก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับก็รอรับส่วนแบ่งเรื่อยๆนะครับได้กำไรก็ทยอยถอนได้เลยนะครับทีนี้มาดูว่าแล้วมันมีแบบไหนบ้างนะครับ Challenge เนี่ยมันมีหลายแต่ก่อนเนี่ยจะกำหนดวันด้วยนะคือต้องเทรดภายใน30 วันนะครับถ้าไม่ผ่านแต่เดี๋ยวนี้เขาให้แบบเวลาไม่จำกัดแล้วคุณจะเทรดใช้เวลากี่วันในการเทรดก็ได้ซึ่งทำให้นักเทรดง่ายขึ้นเยอะนะครับทีนี้เห็นไหมครับว่าคุณสามารถเลือกได้ว่าคุณเนี่ยอยากจะได้เงินทุนเท่าไหร่นะครับเงินทุนที่เขาให้คุณเนี่ยมันก็จะแปรผันไปตามค่าสอบนะครับถ้าคุณสอบไม่ผ่านนะครับถ้าคุณสอบไม่ผ่านคุณก็จะโดนลิฟต์ค่าสมัครสอบไปเลยนะครับส่วนถ้าคุณสมัครผ่านถึงสเต็ปที่3นะครับคุณจะได้เงินคืนเช่นยกตัวอย่างกอง 10,000 เหรียญนะครับถ้าคุณอยากได้ทุน 10,000 เหรียญหรือประมาณ 300,000 บาทเนี่ยคุณต้องมีค่าสมัครประมาณ89 ยูโรนะครับหรือประมาณ3,000 นิดๆนะครับลดจาก155นะก็คือประหยัดได้เยอะนะครับแต่ถ้าคุณทำถึงเฟส3นะครับก็คือเฟสที่ได้รับส่วนแบ่งเนี่ยเขาจะคืน89 เหรียญเนี่ยให้คุณนะครับซึ่งผมว่าก็เป็นอะไรที่แฟร์ดีนะหมายถึงว่าถ้าคุณเก่งจริงยังไงคุณก็ต้องผ่านแล้วถ้าคุณสอบผ่านเนี่ยผมจะคืนค่าสมัครสอบให้คุณ 25,000 เหรียญเนี่ยใช้เงินตั้ง250 เหรียญในการสอบหรือว่ามัน10,000 กว่าบาทนะครับยิ่งคุณต้องการเงินทุนเยอะเท่าไหร่นะครับก็จำนวนเงินในการใช้สอบก็จะเยอะขึ้นเท่านั้นนะครับ 50,000 เหรียญเนี่ย300 กว่าเลยนะครับหมื่นกว่าแล้ว12,000ละ13,000ย่านนี้แล้วนะครับนี่100,000 เหรียญเนี่ยใช้ตั้ง500 เหรียญนะครับคิดดูว่าบางคนเนี่ยเอาเงินมาสอบแล้วหวังว่าจะสอบได้แต่สอบตกนะครับเงินตรงนี้หายไปฟรีๆนะครับแต่ถ้าคุณสอบผ่านคุณจะได้รีฟันคืน
กองสุดท้ายเนี่ยใช้ประมาณ 30,000 กว่าบาทนะครับซึ่งถ้าเราเป็นเทรดเดอร์เงินตรงนี้นะครับเรามีอยู่แล้วนะครับเราหาได้สบายๆอยู่แล้วนะครับแต่อย่างที่บอกคือคุณต้องมั่นใจก่อนนะครับว่าคุณสามารถที่จะทำได้เพราะถ้าคุณทำได้เนี่ยจะเงินเท่าไหร่คุณสามารถสอบได้อยู่แล้วนะครับกฎก็ไม่ซับซ้อนนะครับเหมือนที่ผมอธิบายไปเมื่อกี้กฎเรียบง่ายนะครับเนี่ย FTMO คือเป็นเอาว่าใหญ่ที่สุดนะครับในกองทุน Forex นะครับคนส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเทรดที่นี่กันนะครับซึ่งนักเทรดเก่งๆหลายๆคนนะครับเทรดได้เงินเนี่ยpay outออกมาpay outเนี่ยคือการจ่ายกำไรนะครับpay outกันมาหลายล้านเลยนะครับเนี่ยอย่างคนเนี้ยนะครับเขาบอกว่าpay outมาที่ 76,000 เหรียญนะครับซึ่งสูงมากนะครับ2 ล้านกว่าบาทนะครับผมไม่รู้ว่าเขาใช้เวลาเท่าไหร่อาจจะเดือนนึงหรืออาจจะปีนึงอะไรเงี้ยเราไม่ได้รู้รายละเอียดนะครับลองไปเปิดดูได้นะครับมันก็มีอีกหลายกองนะครับวันนี้ก็จะพูดเรื่อง FTMO นะครับกับ Axie Select นะครับซึ่งจริงๆมันก็มีอีกหลายกองเมื่อกี้ที่ผมบอกไปว่ามันมีค่าสมัครสอบนึกถูกต้องไหมฮะเนี่ยถ้างงก็ดูตรงนี้นะครับเนี่ยตรงนี้ค่าสมัครสอบเนี่ยน้อยสุดเนี่ยคุณใช้เงินประมาณ 3,000 กว่าบาทแต่ถามว่าแล้ว Axie Select มีค่าสมัครสอบไหมไม่มีครับ Axie Select เนี่ยผมชอบโมเดลเขานะเขาแฟร์กว่านะครับก็คือคุณไม่จำเป็นต้องจ่ายเงินให้เราเพื่อสอบเลยคุณแค่เปิดบัญชีเทรดพอร์ตตัวเองนั่นแหละแล้วก็เอามาเชื่อมนะครับเฉยๆถ้าเราสอบตกหรือเราขาดทุนเราก็ขาดทุนที่เงินเรานะครับซึ่งเขากำหนดไว้แค่ 10% เหมือนกันขาดทุนสูงสุด 10% แปลว่าแต่ว่าอย่างเมื่อกี้ใช่ไหมครับถ้าคุณมี89เหรียญเนี่ยคุณสามารถสมัครสอบของ 10,000 เหรียญได้แล้วแต่ FTMO แต่ Axie Trade เนี่ยขั้นต่ำของมันนะครับก็จะใช้ทุนในการเปิดบัญชีเนี่ย500เหรียญนั่นเองนะครับเนี่ยตรงนี้นะครับเฟสซีดเนี่ยเขาบอกว่าทุนขั้นต่ำนะครับถ้าคุณอยากได้ทุนมากกว่านั้นนะครับซึ่งสเต็ปถัดไปเนี่ยคุณก็ต้องมี1,000 เหรียญซึ่งหลายๆคนเนี่ยจะติดปัญหาตรงนี้นะครับจะสตั๊กกับเรื่องนี้คือไม่มีทุนนะครับมาลงคืออย่างที่บอกฟันเนี่ยมันทำได้แหละมันสอบได้แหละแต่คุณควรตั้งเป้าให้ดีนะครับถ้าคุณยังไม่เก่งคุณไปฝึกให้เก่งก่อนฝึกกับเดโมก่อนไม่งั้นคุณจะเสียเงินฟรีนะครับโอเคเอามาพูดเรื่อง Axie ต่อนะครับก็ขั้นต่ำเนี่ยมันเหมือนมันจะสูงกว่าแต่สูงกว่าเนี่ยมันไม่ใช่การจ่ายไปฟรีๆนะครับมันยังเป็นของคุณนะครับทุน500เหรียญเนี่ยมันยังเป็นเงินในพอร์ตคุณนั่นแหละคุณเลือกตัดสินใจที่คุณจะเลิกเมื่อไหร่ก็ได้แล้วคุณก็ถอนได้ในกรณีที่คุณไม่เอาละขี้เกียจสอบนะครับซึ่งผมว่ามันแฟร์ดีนะครับทีนี้พอไม่มีค่าสมัครสอบเนี่ยเราก็จะสามารถที่จะแล้วพอมันเป็นเงินเราด้วยเนี่ยเราก็จะโฟกัสมากขึ้นนะครับมันไม่ใช่การมุ่งเป้าไปที่การมุ่งเป้าไปที่การเอาชนะในการสอบให้ผ่านนะมันก็เป็นเรื่องที่ดีเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับแต่สำคัญกว่านั้นก็คือพอมันเป็นเงินทุนคุณอ่ะคุณจะมีความรู้สึกที่อยากปกป้องเงินทุนตัวเองไว้คุณก็จะมีเขาเรียกอะไรวินัยในการทำให้มันเทรดผ่านได้ดียิ่งขึ้นนะครับFTMO นะครับคุณจะได้ส่วนแบ่งกำไรก็ต่อเมื่อคุณเนี่ยผ่านเฟส3นะครับสเต็ป1นะครับทดสอบสเต็ป2เป็นการยืนยันตัวตนถ้าพูดกันตรงก็คือการสอบซ้ำอีกทีแหละว่าทำได้จริงเปล่าสมมติว่าทำได้จริงเฟส2เฟส3เนี่ยคุณจะเริ่มได้รับส่วนแบ่งของกำไรแล้วนะครับซึ่งถ้าพูดเรื่องระยะเวลาเนี่ยตรงนี้ใช้4วันนะครับตรงนี้ใช้4วันนะครับรวมกันเนี่ยเป็น8วันเองแปลว่าวันที่9เนี่ยคุณสามารถเริ่มที่จะได้รับส่วนแบ่งกำไรได้แล้วนะครับหลายๆคนที่โอเวอร์เทรดมาหรือใช้กลยุทธ์แบบผ่านมาแบบฟุกๆนะครับก็จะมาตายสเต็ป3นี่แหละนะครับข้อดีคือ9วันคุณได้รับส่วนแบ่งแล้วแต่ถามว่าถ้าเป็น Axie Select เนี่ยเขามีกำหนดระยะเวลาขั้นต่ำถึง30วันนะครับมันนานกว่าเห็นได้ชัดเลยมันก็เลยเป็นอะไรที่หลายๆคนที่ใจร้อนมากๆจะรอไม่ได้
นะครับรอไม่ได้ก็อาจจะไปเทรดแบบโอเวอร์เทรดจนพอร์ตแตกหรืออะไรเงี้ยนะครับนั่นแหละครับเอาเป็นว่าข้อดีของคือโมเดลของ Axie Select เนี่ยเขาไม่ต้องสอบแต่คุณต้องนิ่งจริงนะผมใช้คำนั้นดีกว่าคุณต้องนิ่งจริงนะครับเพราะ30วันเนี่ยมันกดดันนะบางคนโอเวอร์เทรดวันเดียวก็ผ่านแล้วตรงเนี้ยนะครับซึ่งผมว่าก็ดีแล้วนะครับก็จะได้กองยูเซอร์ที่มีสมาธิมากขึ้นในการเทรดนะครับส่วนถ้าใครใจร้อนเนี่ยไป FTMO ได้นะครับก็จะใช้เวลาในการเทรดเนี่ยสั้นกว่าอย่างสเต็ป3เนี่ยถ้าคุณสอบปุ๊บไวที่สุดคุณใช้เวลา9วันคุณได้รับส่วนแบ่งแล้วนะครับส่วนแบ่งก็ให้นี่เป็น Quick Compare นะครับส่วนแบ่งเนี่ยเขาน่าจะให้เท่าไหร่นะเดี๋ยวผมดูให้น่าจะ 90% เลยละครับคิดว่าให้ 90% เลยนะครับ90% ของเงินที่ได้เลยเช่นคุณทำกำไรได้ 100,000 คุณก็เอาไปเลย 90,000 คุณทำกำไรได้ 10,000 คุณก็เอาไปเลย 9,000 คุณทำกำไรได้1 ล้านคุณก็เอาไปเลย 900,000 นะครับซึ่งสูงมากๆนะครับส่วน Axie เนี่ยเขาให้เราเป็นสเต็ปนะครับสมมุติคุณใช้เวลา30วันนะครับในการผ่านพอผ่านมาแล้วเนี่ยคุณก็จะเข้าสู่ในของเหมือนของผมเลย incubation นะครับ incubation นะอะไรสักอย่างหนึ่งsomething นะครับตัวเนี้ยจะใช้คะแนนด้วย60คะแนนซึ่งผมบอกเลยว่า60คะแนนเนี่ยจิ๊บใน30วันเนี่ยถ้าคุณเทรดอยู่เรื่อยๆเนี่ยคะแนนของผมนะขึ้นมาเป็น80เลย82เลยด้วยซ้ำนะครับซึ่งถ้าคนธรรมดาเทรดทั่วไปเนี่ยก็ได้ผมว่าเกิน50-60แน่ๆนะครับนะเพราะงั้นเนี่ยไอ้ตรงคะแนนสกอร์เนี่ยผมยังไม่ค่อยกังวลมากเว้นแต่คุณจะเทรดแย่จริงๆถ้าคุณเทรดแย่จริงๆโอเคคะแนนคุณอาจจะไม่ถึง60คุณก็ต้องพยายามเหมือนไปปรับปรุงตัวให้ดีขึ้นนะครับซึ่งพอผ่านเฟสแรกมาแล้วใช้เวลา30วันใช่ไหมครับก็นานกว่านั่นอยู่ประมาณถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ประมาณ 200% แล้วนะครับคุณจะได้เงินทุนสูงสุดเนี่ยคือ 20,000 เหรียญนะครับซึ่งถ้าเป็น FTMO 20,000 เหรียญมันมีแต่ 25,000 เหรียญคุณต้องใช้เงินในการสอบประมาณ250เหรียญซึ่งก็ช่างน้ำหนักเอานะครับว่ายังไงอย่าง Axie Select เงินยังเป็นเงินทุนของคุณแต่ใช้500เหรียญแต่ถ้าคุณอยากได้ประมาณ 20,000 เหรียญนะครับที่ FTMO มีแต่คุณต้องใช้เงินตรงนี้สมัครจ่ายเข้าไปถ้าคุณสอบไม่ผ่านคุณโดนยึดแต่ถ้าคุณสอบผ่านเขาก็คืนตรงนี้ให้นะครับก็ได้ส่วนแบ่งกำไรเนี่ยได้แค่ 40% เองซึ่งถ้าพูดถึง FTMO ที่ได้ 90% เนี่ยมันคนละเรื่องอยู่แล้วนะครับแต่ก็ถามว่าเขามีไหมนะครับในการแบ่ง 90% มีแต่คุณต้องไประดับโปรเอ็มซึ่งมันค่อนข้างยากนะครับนะแต่พอเป็นระดับโปรอะไรเงี้ยก็ได้จะ 70-80% แล้วก็ถือว่าสูงอยู่นะครับโอเค 40% นะบางคนบอกน้อยไม่เหมาะไม่เวิร์กแล้วแต่นะครับอันนี้แล้วแต่ดุลพินิจของแต่ละคนนะครับถ้าใครสอบฟันเป็นอาชีพอะไร FTMO ก็ยังข้อเสนอดีกว่านะครับเพราะเขาเป็นเจ้าหนึ่งแต่ด้วยถ้าใครมองว่าเราไม่อยากจ่ายค่าสมัครสอบแต่เราก็อยากจะได้รับส่วนแบ่งนะครับเหมือนเพจพอร์ตตัวเองก็ได้ส่วนแบ่งเพิ่มเหมือนที่ผมทำโพสต์ในเพจว่าผลตอบแทน 50% ต่อเดือนเนี่ยเราก็ใช้สมการเนี่ยนะครับในการทำได้นะครับซึ่งเป้าหมายกำไรเนี่ยเป้าหมายคือเขาแบ่งตั้งแต่กำไรแรกที่ทำได้นะครับเดี๋ยวเราไปดูพอร์ตผมนะครับแต่ถ้าเราจะไปเป้าต่อไปนะครับ acceleration นะครับคุณต้องมีกำไรที่ 5% ซึ่งไม่น่ายากนะครับระยะเวลาขั้นต่ำนะครับในการไปสเต็ปต่อไปใช้60วันนะครับถือว่านานมากนะครับแต่เขาต้องการความนิ่งนะครับก็เข้าใจได้จำนวนการเทรดก็ต้องมีถึง40ไม้ซึ่ง60วันเนี่ยยังไงก็เกินนะครับอย่างนี้พอร์ตผมที่ผ่านมาเป็น incubation แล้วนะผ่านพอร์ตเฟสซีดแล้วนะครับก็ผมทำกำไรไม้แรกได้ 0.35% เนี่ยก็ได้รับส่วนแบ่งมาแล้วนะครับเนี่ยเพราะงั้นเนี่ยเขาแบ่งตั้งแต่กำไรตั้งแต่เหรียญแรกเลยนะครับพอมีกำไรปุ๊บเนี่ย profit เนี่ยผมได้
เดี๋ยวคูณให้ดูก็ได้นะครับผมทำกำไรไป69เหรียญนะครับของพอร์ตกองทุนนะครับ69.31คูณ0.4นะครับเห็นไหมฮะตัวเลขก็จะตรงกันก็คือ 27.72 นะครับก็คือส่วนแบ่งกำไรที่เขาแบ่งให้ผมเนี่ยนะครับก็คือ 40% ของยอดนี้นะครับที่ผมทำได้ยิ่งถ้าผมทำ profit ได้เยอะนะครับยอดส่วนแบ่งผมก็จะได้เยอะขึ้นนะครับอันนี้พอจริงนะครับซึ่งการจะไปสเต็ปถัดไป acceleration เนี่ยมันใช้ Edge Score 70 คะแนนซึ่งผมมี83แล้วนะครับผมก็แค่เทรดจัดการความเสี่ยงให้ดีนะครับแล้วก็ใช้ experience หรือว่าประสบการณ์ในการเทรดเพิ่มขึ้นนะครับคะแนน Edge Score ก็จะเพิ่มขึ้นแต่พอหลังๆเนี่ยเขาใช้ถึง90เพราะเขาต้องการคนที่เก่งจริงๆนะครับ90เนี่ยผมว่ายากแต่ผมคิดว่าน่าจะทำได้นะครับซึ่งเดี๋ยวผมอัปเดตอีกทีหนึ่งนะครับแล้วตอนนี้ผมเองก็อยู่ในระดับ incubation ก็อาจจะพูดอะไรไม่ได้มากนะครับแต่อันนี้ก็เป็นประสบการณ์ตรงผมต้องบอกก่อนว่าผมเนี่ยรู้จักฟันมานานแล้วแต่ผมรู้สึกว่าวิธีการเทรดของผมเนี่ยยังไม่เหมาะกับการไปสอบพูดง่ายๆพูดตรงๆนะก็เหมือนกับว่าเอาเงินไปทิ้งฟรีๆแหละนะครับแต่ผมชอบ exing ที่ยังไงเราก็เทรดอยู่แล้วเราลองมาคือผมไม่สนใจฟันเลยนะผมต้องบอกก่อนแต่พอผมเทรดอยู่แล้วเราไม่ต้องเสียค่าสมัครสอบผมรู้สึกว่าวิธีการนี้เป็นวิธีการที่แฟร์นะครับเหมือนเราเอาเงินมาลงไว้ก่อน500 เหรียญแล้วเราก็สอบไปถ้าผ่านเราก็ค่อยทำตามเงื่อนไขเพื่อทำให้มันเซฟขึ้นนะครับผมรู้จักมานานหลายกองทุนเนี่ยผมก็รู้แต่ผมไม่สมัครสอบเพราะผมรู้ว่าตัวผมทำอะไรได้หรือทำอะไรไม่ได้เพราะงั้นผมจะไม่เอาเงินไปทิ้งในกองทุนนะครับผมเห็นหลายๆคนที่อยากได้ส่วนแบ่งของกองทุนแล้วเอาเงินไปทิ้งเยอะแยะมากครับสมัครเป็นร้อยรอบแล้วไม่ผ่านเพราะเขาไม่รู้ตัวเองครับว่าสิ่งที่เขาทำไม่ได้เพราะว่าถ้าคนที่ทำได้นะครับทำครั้งเดียวก็ได้แล้วอย่างของผมเนี่ยครับพอรู้จักมานานแต่ผมขี้เกียจทำแล้วผมมาสอบเนี่ยผมบอกเลยว่าผมสอบแค่ครั้งเดียวนะผมผ่านเลยนะครับเดี๋ยวผมจะบอกเคล็ดลับด้วยว่าผมทำยังไงถึงจะผ่านนะครับซึ่งโอเคตรงเนี้ยก็อาจจะเป็นจุดที่เพื่อนๆรู้สึกว่าผมเองนะก็รู้สึกว่ามันได้น้อยเนาะส่วนแบ่งกำไรแต่ผมก็คิดว่าได้ก็ดีกว่าไม่ได้นึกออกใช่ไหมครับก็เลยไม่ได้มากแต่ถ้าบางคนที่เขาสอบไปอาชีพเขาคาดหวังที่จะได้รับส่วนแบ่งเยอะๆซึ่งส่วนแบ่งเยอะๆคุณก็ต้องจ่ายเงินเยอะนะครับซึ่งการจ่ายเงินเยอะแล้วคุณจะสอบผ่านไหมเนี่ยมันไม่ได้การันตีอะไรเลยนะครับเพราะงั้นเนี่ยก็ทำเท่าที่เราทำไหวนะครับอย่าไปฝืนนะครับโอเคผมก็เริ่มทำแล้วแหละเนี่ยพอผ่านเฟสแรกมาผมก็เริ่มเก็บกำไรแล้วเดี๋ยวสิ้นเดือนเนี้ยถ้าไม่มีโพซิชั่นค้างเลยเนี่ยผมก็คงถอนนะครับจะได้เท่าไหร่ผมก็ขอถอนไว้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวจะเอาใบเซอร์หรืออะไรมารีวิวด้วยนะครับอย่างนี้เขาจะบอกรายละเอียดเลยว่า equity นะครับคือพอกดเขาไม่เยอะสิ่งที่เราทำมันทำได้ง่ายขึ้นเราใช้กลยุทธ์การเทรดได้เยอะขึ้นอย่าง FCMO เนี่ยเขายังบอกว่าเขาเรียกอะไร maximum daily loss นะครับคือเขาบอกว่าเขาบอกเลยว่าวันหนึ่งเนี่ยคุณไม่ควรขาดทุนเกิน 5% นะแล้วคุณก็ไม่ควรขาดทุนเกิน 10% นะครับจะใช้เวลากี่วันก็ตามคุณไม่ควรขาดทุนเกิน 10% นะครับ 10% ของยอดบาลานซ์ที่คุณสมัครสอบนะครับสังเกตว่าเนี่ยยอด 200,000 ก็ไม่ควรขาด 20,000 รายวันก็ไม่ควรขาด 10,000 มันก็คือ 5% นั่นแหละนะครับแต่ Axie ไม่มี Axie บอกอย่างเดียวว่าอย่าขาดทุนเกินequity ที่กำหนดนะในกรณีเนี้ยก็คือ 10% เหมือนกันไม่รายวันคุณจะขาดไปเลย 5% 6% ไม่มีปัญหาแต่คุณอย่าขาดทุนเกิน 10% ซึ่งผมมองว่าไอ้ตรงเนี้ยสำคัญมากมันทำให้เราสามารถใช้กลยุทธ์ในการเทรดได้หลากหลายขึ้นนะครับคือถามว่า FCMO ผิดไหมที่ระบุอย่างนั้นไม่ผิดเพราะอะไรเพราะเขาต้องการนักเทรดที่มีการคุม stop loss ได้ดีจริงๆไม่ปล่อยออเดอร์ทิ้งไว้คือการปล่อยออเดอร์ทิ้งไว้เนี่ยมันมีความเสี่ยงนะเพราะว่าช่วงเวลาที่อย่างบางทีเปลี่ยนวันเนี่ยสเปรดมันจะถ่างซึ่งพอสเปรดถ่างมันจะทำให้ติดลบเยอะแล้ว
นักเทรดที่มือใหม่อ่ะก็จะไม่ค่อยรู้ว่าพอมันถ่างแล้วมันจะติดลบเยอะอาจจะเกิน 5% 10% ก็อาจจะทำให้สอบตกได้ซึ่งเขาก็ต้องการคนที่เป็นมืออาชีพจริงๆไงเขาเลยกฎเขาเลยเข้มกว่าแต่การกฎที่เข้มกว่ามันทำให้เราใช้กลยุทธ์ในการเทรดได้ไม่หลากหลายนะครับอย่าง Axie ไม่มี Axie บอกเลยว่าอย่าเกิน 10% นะแค่นั้นเองนะครับง่ายมากนะสำหรับผมรู้สึกว่ามันง่ายมากแล้วมันไม่ใช่ relative drawdown นะครับก็คือ relative drawdown คืออะไรคือถ้ากำไรเราเพิ่มยอด equity stop มันก็จะเพิ่มไปด้วยเหมือนกับมันต้องการยึด 10% นั้นไว้แต่เนี่ยไม่นี่แปลว่าอะไรแปลว่า allocate หรือ equity ทุนของผมมี20,000ตอนแรกมัน 20,000 เหรียญอย่าขาดทุนอย่าให้ equity ต่ำกว่า 18,000 เหรียญก็คืออย่าขาดทุนเกิน 10% หรือ 2,000 เหรียญนั่นแหละแต่ทีนี้พอ equity ผมมันเพิ่มแล้วหมายถึงกำไรที่ผมทำได้มันก็จะทำให้ equity ที่ต้องใช้กว่ามันจะไปถึงตรงเนี้ยมันเพิ่มขึ้นนึกออกใช่ไหมฮะพอมันเพิ่มขึ้นเนี่ยมันทำให้เราติดลบได้มากขึ้นคือสมมติผมทำกำไรได้ประมาณ 2,000 เหรียญเนี่ยแต่เขา requirement แค่ 18,000 เหรียญแปลว่าผมติดลบได้ถึง 4,000 เหรียญเลยนะจากปกติจะติดลบได้แค่ 2,000 นึกออกใช่ไหมฮะมันก็เลยทำให้เราสอบตกยากขึ้นมากนะครับตรงเนี้ยเป็นสิ่งที่ดีมากนะครับสำหรับนักสอบกองทุนมือใหม่แล้วกันเนาะมันทำให้เราสอบตกยากกว่าเดิมนะครับแต่บางที่เนี่ยมันเป็น relative ผมไม่รู้ FCMO เนี่ยเป็น relative ไหมนะครับเหมือนจะได้ยินมาว่าน่าจะใช่หรือเปล่ายังไม่ได้ลองนะครับเดี๋ยวไว้มีประสบการณ์อาจจะพูดได้มากกว่านี้นะครับแต่วันนี้ก็ขอพูดAxie ก่อนละกันเพราะว่าผมสอบ Axie แล้วมันเข้ามือนะครับนะครับก็อย่างที่บอกครับการจะไปถึงขั้นโปรหรือโปร M นะครับที่ให้เงินทุนเนี่ยสูงถึงเอาจริงๆเป้าหมายหลายๆคนเนี่ยก็คาดหวังอยากจะได้แม็กซิมัมที่ 200,000 เท่า FCMO ให้สูงสุด 200,000 นะครับ Axie ก็มีสูงสุด 200,000 อยู่ในโหมดโปรนะครับความยากในโหมดโปรเนี่ยถ้าให้ผมวิเคราะห์ก็คือตรง Edge Score ใช้ตั้ง 90แม้ผมจะมีEdge Score ที่ 83เนี่ยแต่คนจะบอกโอ้ยแค่7เองก็ไม่ได้เยอะแต่ผมว่า7เนี่ยมันเยอะตรงที่เราต้องคุมลิดให้ดีแล้วคือถ้าคุมลิดไม่ดีแล้วคะแนนลิดมันไปฉุดคะแนนนั้นอื่นต่อให้คะแนนนั้นอื่นเต็มนะแต่ลิดแต่ถ้าเราคุมลิดไม่ดีคะแนนก็อาจจะไม่ถึง90ได้นะครับเข้าใจไหมครับเพราะว่ามันไม่ได้ใช้คะแนนตัวใดตัวหนึ่งมันใช้คะแนน4ตัวซึ่งถ้าเราห่วยในการคุมลิดซึ่งผมบอกตรงว่ากลยุทธ์ที่ผมใช้ในการเทรดผมจะเทรดสไตล์โค้ชซิสเต็มนะครับการคุมลิดผมอาจจะไม่ดีเท่ากับคนที่ใช้ risk per trade ในการเทรดนะครับแต่ผมสบายใจที่จะเทรดแบบนี้ไงผมก็เลยรู้สึกว่าอาจจะยากไปแต่ไม่รู้มันเป็นเรื่องอนาคตถ้าผมได้90คะแนนผมก็อยากได้200,000 เหรียญเหมือนกันหรือสูงสุดเลยก็คือ1 ล้านเหรียญนะครับตรงนี้Axie Select จะได้เปรียบ FCMO เพราะว่า FCMO ให้สูงสุด 200,000 เหรียญนะครับแต่ Axie Select เนี่ยคุณสามารถสเกลเงินไปได้ถึง1 ล้านเหรียญเลยซึ่งสูงมากและอัตราการส่วนแบ่งกำไรก็ได้ 90% เท่า FCMO แล้วนะครับนอกนั้นก็เป็นอะไรที่เราคุ้นเคยกันอยู่แล้วเช่นดอดาวอย่าเกิน 10% คือถ้าคุณผ่านเฟสแรกได้คุณแปลว่าคุณไม่เกิน 10% ไงเฟส2คุณก็น่าจะทำได้เฟส3คุณก็น่าจะทำได้เฟสสุดท้ายคุณก็คงทำได้อยู่ดีนะครับความยากคือ Edge Score 90 ตรงนี้มากกว่านะเพราะงั้นเนี่ยพอ Edge Score 90 เนี่ยเขาเหมือนจะบังคับให้เราต้องคุมลิดดีๆหรือพูดอีกอย่างหนึ่งเนี่ยอีกในหนึ่งก็คือบังคับให้เราใช้ strategy ที่มี stop loss ที่เข้มข้นมากขึ้นนะครับหรืออาจจะต้องเป็นแบบ risk per trade นะครับนะซึ่งก็ไม่เป็นไรก็เหมาะสมนะครับเพราะว่าทุนมันเยอะนะครับโอเคเดี๋ยวแป๊บนึงครับแป๊บนึงนะครับผมขออนุญาตคุยกับแฟนแป๊บนึงนะครับเพราะว่าผมอยากทำคลิปนี้มันเกินชั่วโมงเลยฮัลโหลว่าไง
โอเคผมขออภัยด้วยนะครับมันกระทันหันพอดีแฟนโทรมาเรื่องเมาส์นิดหน่อยโอเคพูดถึงไหนแล้วนะครับก็จริงๆแล้วเงื่อนไขมันไม่ได้ยากนะครับแต่มันแค่ผมเพนพอยต์แล้วกันนะเพนพอยต์นะครับเพนพอยต์ของคนที่สอบนะครับส่วนใหญ่สอบไม่ผ่านเพราะว่าไม่คุมหลีดให้ดีนะครับก็จะกลับมาที่เดี๋ยวครึ่งชั่วโมงท้ายเนี่ยเรามาคุยกันเรื่องวิธีการสอบให้มันผ่านกันเนาะทำยังไงนะครับแต่หลายคนอยากรู้มากเลยมี EA ไหมครับด้านนี้ผมบอกมี EA แต่ว่ามันในความเป็นจริงมันไม่จำเป็นต้องใช้อันนี้แนะนำแบบตรงไปตรงมาเนาะทำไมแล้วพี่สอบผ่านได้ไงไม่ใช้ EA แล้วยังไงคือต้องบอกอย่างนี้ครับถ้าเราใช้ถ้าเราเก่งนะพูดไงดีวะผมขอพูดตรงๆเลยแล้วกันนะครับว่าถ้าคุณอยากสอบผ่านเนี่ยแล้วคุณเก่งเนี่ยคุณใช้เงินแค่500 เหรียญได้เลยครับแต่ถ้าคุณอยากสอบผ่านเนี่ยแล้วคุณรู้ว่าคุณยังไม่เก่งคุมหลีดยังไม่ดีเนี่ยคุณฝากไปเลยครับครึ่งหนึ่งของฟันนะครับ 2,500 เหรียญหรือถ้าคุณรู้สึกว่าพี่ผมไม่มั่นใจเลยว่ะแต่ผมอยากสอบผ่านมากเลยนะคุณฝากไปเลย 5,000 เหรียญครับแปลว่าอะไรแปลว่าถ้าคุณฝากไป 5,000 เหรียญเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือคุณจะใช้ตัวคูณแค่1นะครับคุณจะได้เท่าหนึ่งนะครับของ 5,000 นะครับแล้วคุณก็สามารถเทรดให้มันติดลบได้สูงสุดถึง500นะครับซึ่งมันโคตรเยอะนะครับคุณอย่าลืมนะว่า 0.01 เนี่ยนะครับแล้วคุณใช้ทุน500เนี่ยคุณติดลบได้แค่ 10% เนี่ยคือ50 เหรียญนะครับมันคือการ1 ไม้นะฟังผมดีๆนะเทรด1 ไม้นะคุณสามารถติดลบได้แค่ 5,000 จุดเองนี่คือ1 ไม้นะถ้าคุณบอกคุณอยากเทรด2 ไม้เพราะผมเทรดไม่แม่นคุณติดลบได้แค่ 2,500 จุดนะครับมันก็เลยย้อนกลับมาว่าแล้วสรุปจุดเข้าที่คุณเข้าเนี่ยคุณเก่งหรือยังคุณแม่นไหมถ้าจุดเข้าคุณเข้าดีโอเคไอการติดลบ 5,000 จุดเนี่ยผมว่าแม่งโคตรเยอะเลยนะครับมันเหลือเฟือเลยในการใช้แต่ถ้าคุณแบบเทรดไม่ค่อยเก่งครับพี่แต่อยากสอบผ่านผมก็จะบอกว่าก็ใช้ทุนเยอะๆแล้วก็ MM หลายคนก็ถามกับผมแล้วงั้นจะมาสอบทำไมถ้ามีเงินเยอะมันก็พูดยากนะผมก็เลยแนะนำว่าใช้ทุนเยอะๆไปก่อนนะครับสอบผ่านแน่นอนนะครับถ้าคุณคุมหลีดดีๆนะครับแต่ถ้าคุณใช้เงินเยอะแล้วคุณสอบไม่ผ่านแปลว่าคุณไม่เก่งคุณไม่เหมาะกับการมาสอบฟันครับนี่คือคำแนะนำที่จริงใจที่สุดนะครับแต่ถ้าคุณเก่งนะครับ500 เหรียญก็พอยังไงก็ผ่านนะครับทริคของผมคืออะไรทริคของผมคือผมใช้แค่500 เหรียญแหละครับผ่านไม่ผ่านก็ช่างมันผ่านก็ดีแต่ถ้าไม่ผ่านก็ไม่เป็นไรเพราะผมใช้เงินน้อยนะครับในการสอบทีนี้พอผมใช้500 เหรียญเนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือผมต้องทำกำไร 5% นะครับก็คือแค่25 เหรียญเองหรือถ้าเป็นเทรดทอง 0.01 ก็เทรดแค่ 2,500 จุดเองน้อยมากนะครับถ้าคุณเทรดได้วันละ100 จุดนะครับหรือ10 ปิ๊บเนี่ยคุณก็ใช้เวลาแค่25 วันนะครับ10 ปิ๊บเองนะสั้นๆเอง100 จุดแต่ถ้าคุณเทรดทองคำได้วันละ500 ปิ๊บนะครับคุณก็ใช้เวลาแค่5 วันเองนะครับน้อยมากๆนะครับคุณลองนึกดูนะ risk reward มันเท่าไหร่ถ้าคุณตั้งเป้าว่าคุณเนี่ยอยากจะเทรดเอาแค่วันละ500 จุดนะแล้วคุณ MM นี่ 5,000 จุดนะแปลว่าโอกาสชนะมันคือ10 ต่อ 1นะก็คือคุณเก็บแค่500แต่ระยะ SL คุณคือ 5,000 ยิ่งคุณได้กำไรเนี่ยสมมุติคุณได้กำไรไม้แรก500 จุดใช่ไหมแล้วไม้ที่2เนี่ยคุณจะสามารถติดลบได้ถึง 5,500 จุดเลยเพราะว่าไม้แรกคุณเก็บมาแล้ว500ไงไม้ที่2
กำไรไม้แรกมันก็เป็นบัฟเฟอร์นะครับยิ่งคุณเทรดเก็บปิ๊บได้มากเท่าไหร่ไอ้ปิ๊บตัวเนี้ยมันก็จะเป็นตัวที่ทำให้คุณเนี่ยมีบัฟเฟอร์ในการเทรดหรือ stop loss ได้กว้างมากยิ่งขึ้นนะครับทำให้คุณเนี่ยยิ่งชนะยิ่งสอบตกยากผมใช้คำนั้นแล้วกันนะครับหลายๆคนอาจจะงงอะไรพูดอะไรวะผมถึงบอกไงถ้าไม่เข้าใจเนี่ยแปลว่าคุณเนี่ยยังมาไม่ถึงในจุดที่วิชาเทรดไม้เดียวนะครับคือวิชาเทรดไม้เดียวก็คือไม่ต้องไปสนใจ EA อะไรทั้งนั้นนะครับเปิดออเดอร์เลยเปิดออเดอร์แบบไม่ต้องสนด้วยว่าเข้าจุดไหนแล้วทนให้ได้ 5,000 จุดถ้าคุณทนไม่ได้ก็แปลว่าคุณยังเทรดไม่แม่นมีแค่นั้นเองถ้าไม่แม่นคนรู้ว่าคุณเทรดไม่แม่นคุณก็แค่ไปหาคนที่สอนเทรดแม่นๆนะครับซึ่งคนอาจจะใช้ถ้าคำแนะนำผมนะก็ใช้พวกอินดิเคเตอร์พวก RSI หรือ MACD ก็ได้นะครับพอ RSI ตัด30ลงมาคุณบายอย่างเงี้ยคุณก็มีโอกาสได้คุณก็มีโอกาสชนะสูงกว่าคนอื่นละแล้วการเก็บทีละ100จุดนะครับมันน้อยมากๆน้อยมากๆมันน้อยมากๆวันหนึ่งก็อาจจะเก็บ3ไม้ยังได้เลย300จุดนะครับซึ่งระยะ SL คุณคือ 5,000 จุดคุณว่า 5,000 จุดกับ300จุดอะไรจะไปถึงก่อนกันคุณคิดว่าถ้ามันต้องไปถึงคุณว่ามันจะไปถึงอันไหนก่อนคุณคิดดูดิถ้ามันไปถึง 5,000 ก่อนก่อนที่จะไปถึง300แปลว่าคุณแม่งเทรดโคตรแบบโคตรแย่เลยนะที่บอกว่าจุดเข้าคุณนี้ต้องแบบแย่มากๆครับซึ่งในความเป็นจริงโอกาสชนะในการไป300จุดก่อนจะไป 5,000 จุดมันสูงกว่าหรือคุณเทรดแค่แบบเอาแค่100จุดก็พอถูกทางปุ๊บกูเก็บกำไรเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ผิดทางก็ไม่น่าจะผิดทางนะถ้าผิดทางก็แปลว่าคุณแย่มากๆซึ่งคุณก็ต้องไปฝึกหาจุดเข้านะครับอย่างที่บอกจุดเข้ามันไม่ได้ซับซ้อนคุณใช้ RSI อย่างเดียวก็บอกได้แล้วแต่ถ้าคุณอยากให้มันเทพขึ้นคุณก็ต้องไปศึกษาเรื่อง price action นะครับว่าเทรดยังไงจุดไหนถึงจะได้เปรียบนะครับเพราะนักเทรดที่เก่งกับนักเทรดที่ไม่เก่งต่างกันอย่างเดียวคือการรอในการเทรดในจุดที่ดีนะครับนักเทรดที่เก่งเขาจะรอในจุดที่ได้เปรียบอาจจะไม่ที่สุดก็ได้นะเพราะถ้าใช้คำว่าที่สุดมันก็อาจจะแบบรอนานเกินไปอย่างที่บอกพอได้ในจุดที่ดีแล้วโอกาสชนะมันก็จะสูงขึ้นพอโอกาสชนะสูงขึ้นเนี่ยแล้วเราไม่ได้เก็บเยอะเป้าซับล้อเรามันไกลมากไกลกว่าในความเป็นจริงอีกก็โอกาสชนะก็ยิ่งสูงขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับขอทานน้ำมันพูดมาจะชั่วโมงแล้วคอแห้งนะครับเพราะงั้นเทคนิคของผมคือเทรดแค่ทีละไม้หรือถ้าคุณ aggressive เทรด2ไม้ไปเลยนะครับแต่คุณต้องยอมรับก่อนนะว่า2ไม้เนี่ยคุณทนได้แค่ 2,500 จุดนะครับซึ่ง 2,500 จุดเนี่ยมันอาจจะแคบเกินไปสำหรับมือใหม่แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณคือฟังมาถึงตรงเนี้ยมือใหม่ก็อาจจะอย่างหวั่นเกรงที่จะเทรดถ้าคุณกลัวที่จะเทรดขนาดนั้นนะครับคุณไปเทรดเดโมแต่ถ้าคุณบอกว่าเดโมมันไม่สมจริงมันเป็นเงินปลอมคุณเทรดบัญชีจริงนะครับอย่ามีข้ออ้างผมเจอคนมีข้ออ้างเยอะนะในการที่จะแบบผมยกตัวอย่างถ้าคุณกลัวสึนามิมากสึนามินี่คือหายนะนะมันเป็นอะไรที่ฆ่าคนตายนับล้านแบบโหดมากคุณกลัวผมก็กลัวหลายๆคนกลัวสึนามินะครับแต่การกลัวสึนามิของเรามันทำให้เราไม่ไปเที่ยวทะเลเลยไหมนึกภาพออกใช่ไหมครับคุณยังไปเที่ยวทะเลอยู่ดีเพราะอะไรเพราะคุณรู้ว่าโอกาสของหายนะที่มันจะเกิดขึ้นมันยากมากๆนะครับการเทรดก็เหมือนกันครับคือบางจุดมันไม่จำเป็นต้องดีมากหรอกครับแต่ขอให้มันได้เปรียบหน่อยคุณใช้แนวรับแนวต้านก็ได้นะครับในการเข้าซื้อนะครับแล้วคุณก็แค่รอครับเดี๋ยวมันก็ถูกทางซึ่งถ้ามันผิดก็แปลว่าจุดเข้าคุณอาจจะแบบแย่มั้งคุณก็ค่อยไปกาวเอานะครับอย่างที่บอกมันไม่มีใครสอนคุณได้หรอกครับวิธีการเทรดสอบผ่านกองทุนคือทุกคนก็สอนเหมือนที่ผมสอนนี่แหละแต่คุณคือคนที่กดออเดอร์เองคือคนที่ต้องแบกรับความกลัวเอง
นะครับถ้าคุณไม่ถูกฝึกมานะครับคุณก็จะไม่มีวันสัมผัสได้ถึงความกลัวเทรดเดโมผมเห็นด้วยนะครับว่ามันเฉยๆแต่นักเทรดมืออาชีพอ่ะเขาจะมีอารมณ์ร่วมกับเดโมครับเพราะมันเป็นการซิมูเลตเงินจริงๆนะครับส่วนถ้าใครบอกว่าเทรดเดโมแค่เดโมอ๋อคุณยังไม่ใช่นักเทรดมืออาชีพพอที่จะเข้าใจการซิมูเลตได้นักเทรดมืออาชีพต้องซิมูเลตได้ว่าแบบสมมติกูลงเงินจริงๆเท่านี้นะแล้วกูเทรดจุดนี้นะครับจะได้ไหมดีไหมยังไงนะครับกราฟอ่ะมันขยับของมันไปเรื่อยแหละครับอย่าไปคิดเข้าข้างตัวเองว่ากูเปิดกดบายไงกราฟมันเลยลงกูกดเซลไงกราฟมันเลยขึ้นคือในความเป็นจริงคือมันไม่ใช่นะครับต่อให้คุณไม่เทรดอ่ะกราฟก็ยังขยับไปในทิศทางที่มันจะไปอยู่ดีนะครับไม่เชื่อคุณลองดูเลยคุณต้องเปิดกราฟดูก็ได้แล้วคุณคิดในใจเลยผมรับประกันเลยมันเจ้ามือไม่รู้หรอกนะครับคุณลองเทรดในใจในกระดาษนะครับเหมือนที่เขาบอกคุณลองจดในกระดาษเลยไม่ต้องไปแอคชั่นอะไรในกราฟเลยนะคุณดูแค่ในกราฟแล้วคุณแบบบายปุ๊บจดไว้เลยจด stop loss ไว้ด้วยนะถ้าราคาลงมาถึง stop loss ปุ๊บคุณจะแพ้แต่ถ้าราคาไปถึงเป้าจดเป้า TP ด้วยปุ๊บคุณจะชนะได้ตังค์แค่เนี้ยแล้วคุณนั่งเฉยๆนะคือคุณเชื่อไหมกราฟมันจะไปทิศทางใดทิศทางหนึ่งไม่ TP ก็ SL นะครับมันจะไม่มีวันอยู่กับที่แล้วรอเราเข้าไปเทรดหรอกครับต่อให้คุณที่ผมจะสื่อก็คือต่อให้คุณไม่เทรดกราฟมันก็ยังขยับอยู่ดีเพราะงั้นอย่าไปคิดว่าเจ้ามือมันจ้องจะเล่นเรานี่หว่าเราเทรดอย่างนี้นะครับมันถึงกลายเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยคืออย่าไปคิดเยอะอะไรขนาดนั้นผมเห็นหลายๆคนคิดว่าเจ้ามือจ้องจะเล่นมันเป็นส่วนที่ถ้าพูดตรงๆนะเลอะเทอะมันไม่ได้เป็นความจริงแล้วพอมันไม่เป็นความจริงแล้วเราเอาไอ้ความเชื่อผิดๆมาฝังหัวไว้มันจะทำให้เรากลัวเกินเหตุนะครับแล้วเราก็จะไม่กล้าที่จะแอคชั่นเพราะว่ากลัวคนจ้องจะเล่นเราในความเป็นจริงไม่มีครับคนที่แพ้คือคนที่ใช้ leverage เยอะจำไว้เลยนะครับคนที่แพ้คือคนที่ใช้ leverage เยอะเมื่อกี้ที่ผมบอกแค่เทรด2 ออเดอร์หลายๆคนตายหัวแล้วมีตั้ง500 เหรียญเทรดอะไรวะแค่ออเดอร์เดียวนะบางคน100 เหรียญยังกด3 ออเดอร์นั่นคือการใช้ leverage คุณสามารถใช้ leverage ได้ครับเนี่ยเขาก็บอกอยู่ว่าเขาให้ leverage 1 ต่อ 1 ต่อ 1001 ต่อ 100แปลว่าอะไรแปลว่าถ้าคุณมีเงินแค่100เขาให้วงเงินในการเทรดคุณถึง100,000คุณสามารถซื้อของมูลค่า100,000หรือเปล่าวะ10ก็คือ10,00010ก็คือ10,000ผิดคุณสามารถซื้อของได้ถึง10,000นะครับแปลว่าอะไรแปลว่าถ้าคุณมีเงิน 3,000 คุณสามารถซื้อของได้ถึง300,000นะครับคือยังไงล่ะคงงงอีกผมบอกแล้วว่าต้องเทรดโค้ดซิสเต็มถ้าคุณไม่เทรดโค้ดซิสเต็มคุณไม่มีวันเข้าใจ 0.01 เนี่ย value ของมันคือ 2,000 เหรียญเพราะงั้นเนี่ยการที่คุณมีเงิน100 เหรียญแล้วคุณเปิด3 ออเดอร์เนี่ยมันสบายอยู่แล้วนะครับถ้าคุณใช้เลเวลเลท1 ต่อ 100เพราะคุณสามารถซื้อของได้ถึงพูดผิดคุณสามารถซื้อของได้300,000นะแล้วทองคำตอนนี้มันมูลค่าเท่าไหร่ปุ๊บคูณ3 ออเดอร์ซื้อได้เพราะว่าถ้าคุณแต่3 ออเดอร์คุณจะตึงมือพอดีนะถ้าคุณมีเงิน100 เหรียญนะเพราะงั้นหลายๆคนก็เถียงผมว่าฉันมี100 เหรียญฉันเปิดไปตั้ง3 ออเดอร์4 ออเดอร์ทำไม500 เหรียญมาแนะนำให้เทรดออเดอร์เดียว2 ออเดอร์คือมันคือการใช้ leverage ครับยิ่งคุณใช้ leverage เยอะคุณจะคุมความเสี่ยงได้ยากแล้วพอคุณคุมความเสี่ยงได้ยากคุณก็สอบตกหลายๆคนสอบตกเพราะไม่รู้ว่า leverage คืออะไรไม่รู้ว่าต้องคุมความเสี่ยงยังไง
นะครับเทรดตามความรู้สึกตัวเองนะครับเทรดตามความรู้สึกไม่ผิดนะครับถ้าคนคุม leverage ยังไงพอร์ตก็ไม่แตกนะครับแต่ถ้าคุณเทรดตามความรู้สึกด้วยไม่รู้เรื่อง leverage หรือ contact size ด้วยยังไงก็สอบไม่ผ่านผมพูดเลยผมไม่ได้แช่งหรืออะไรนะเพราะว่าการเทรด forex เนี่ยมันเป็นเรื่องของคณิตศาสตร์ล้วนๆนะครับมันเป็นเรื่องการบวกลบคูณหารที่ผมบอกว่า1 บวก 1 เท่ากับ 2มันก็เป็นข้อเท็จจริงมันก็เป็นอย่างนั้นแหละครับเราอย่าพยายามไปบิดให้มันเป็น3เป็น4เป็น5อะไรเงี้ยซึ่งพอเราไปบิดไปคิดว่ามันน่าจะทำได้นะมันแล้วมันทำไม่ได้คุณก็จะแบบทำไมมันทำไม่ได้วะ forex มันเจ้ามือจ้องจะโกงแล้วเปล่าเนี่ยนะมันก็จะกลับมาลูปนี้ซึ่งเลอะเทอะครับคุม leverage ได้ก็ได้ตังค์พูดแค่นั้นเลยสำคัญมากนะครับก็วิธีการทำงานนะครับมาถึงช่วงท้ายแล้วบนมากแล้ววิธีการสอบก็น่าจะรู้เนาะเทรดอย่าไปเทรดหลายออเดอร์เทรดแค่ออเดอร์เดียวนั่นแหละเทรดแค่ออเดอร์เดียวเก็บวันละ100 จุด25 วันเนี่ยมันยังเขาให้เวลาคุณทั้ง30 วันคุณเอาไปเลย25 วันคุณสอบผ่านแน่นอนผมรับประกันได้ตามนั้นนะครับแค่100 จุดพอ SL เป็น SL กว้างๆมาเลย 5,000 จุดนะครับโอกาสที่จะไปถึง100กับถึง 5,000 อะไรมากกว่ากันครับถ้าตอบผมไม่ได้ก็สอบไม่ผ่านแต่ถ้าตอบได้ก็นั่นแหละครับสอบผ่านอยู่แล้วนะครับโอเควิธีการก็คือสมัครให้เรียบร้อย Axitrade นะครับถ้าใครสนใจนะแล้วอยากรู้ขั้นตอนทำไงนะก็มาสมัครเสร็จเนี่ยตามนี้เลยนะครับลงทะเบียนก็คือสมัครให้เรียบร้อยแล้วก็ซื้อขายนะครับฝากเงิน500 เหรียญเข้าไปแล้วก็เทรดอย่างเดียวนะครับเดี๋ยวผมลองล็อกอินให้ดูพอเท่าลูกค้านะครับปุ่มตัวนี้ช้าจังเลยนะพี่ชายนะครับอันนี้ก็เทรดเรื่อยๆนะครับยังไงก็ได้ส่วนแบ่งอยู่แล้วนะครับไม่ต้องรีบสอบตกส่วนเรื่องผ่านไปสเตจถัดไปผมก็คือพอมันได้ส่วนแบ่งแล้วคุณก็จะไม่รีบหรอกคุณก็จะได้รับส่วนแบ่งมาเรื่อยๆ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 อะไรเงี้ยนะครับอันนี้บัญชีซื้อขายผมนะครับผมลองล็อกอินให้ดูนะครับส่วนเพื่อนๆก็จะมีบัญชีซื้อขายของตัวเองนะครับถ้าใครสนใจเปิดบัญชีก็ลิงก์ใต้คลิปครับเดี๋ยวแปะไว้ให้นะครับเดี๋ยวลองล็อกอินเข้าไปให้ดูนะครับนะครับบัญชีซื้อขายของฉันนะครับเนี่ยเปิดบัญชีเป็นอะไรก็ได้นะครับซึ่งเปิดบัญชีเป็นอะไรก่อนก็ได้นะครับแล้วก็มาที่มุมตรงนี้เลยนะครับปุ่มนี้นะครับตรงเครื่องมือนะครับหรือถ้าภาษาอังกฤษก็คือ Tool นะครับมาที่ Axis Select นะครับล็อกอินก่อนเนาะแล้วมาที่ Axis Select แล้วกดสมัครตรงนี้ได้เลยนะครับจากนั้นเติมเงินแค่500 เหรียญนะครับเข้าบัญชี Axis Select นะครับบัญชี Axis Select เนี่ยมันจะขึ้นแจ้งเลยนะครับว่าเป็นตัวนี้ประเภทสินค้านะครับว่าเป็น Axis Select ประเภทบัญชีของ Axis มี2แบบพรีเมียมก็คือเป็น low spread แต่มีค่าคอมมิชชั่นหรือเปล่าจำไม่ได้แล้วลองไปเปิดดูกับ standard ธรรมดานะครับซึ่ง standard เนี่ยสเปรดก็อาจจะสูงหน่อยนะครับแต่ว่าไม่ได้สูงแบบน่าเกลียดคือบัญชี Axis ตัวเนี้ยผมก็ใช้ standard นะครับเพราะว่าผมว่าถ้าเราคุมดีๆนะครับยังไงก็สอบผ่านนะครับนะครับมาที่ Axis นะครับหรือถ้าใครสนใจผมมีเมลซัพพอร์ตนะครับผมมี Line ซัพพอร์ตนะครับลองติดต่อดูได้คุณไทยนะครับเป็นซัพพอร์ตที่จัดการด้านนี้อยู่นะครับเป็นซัพพอร์ตของโบรกเกอร์ Axis Select Axitrade นะครับแล้วก็ให้คำแนะนำผมดีมากมีอะไรสงสัยถามเขาได้เลยนะครับเป็นคนที่ยอดเยี่ยมคนหนึ่งนะครับAxis ก็จะมีจัดเซมินาหรือการสัมมนาแบบออนไลน์นะครับเดือนละครั้งนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ลองเข้ามาฟังดูได้นะครับผมว่าเป็น
ฟังทีเดียวเข้าใจเลยนะครับ ยิ่งฟังผมไปแล้วด้วยเนี่ยเราลองไปฟังเขาเนี่ยเข้าใจเลยง่ายเลยนะครับก็เปิดบัญชี Axie Select แล้วก็ฝากเงินเข้าไปแล้วเหรียญแล้วเพื่อนๆก็เริ่มการเทรดเลยนะครับแล้วเดี๋ยวมันก็จะบอกว่าเพื่อนๆอยู่เฟสไหนช่วงแรกจะยังไม่มีคะแนนนะครับเอสกอร์จนกว่าเราจะเทรดได้20เทรดนะครับหรือการค้า20นะครับซึ่งยังไม่ต้องไปโฟกัสมากโฟกัสแค่ดอดาวอย่าให้ตกอย่าให้ต่ำกว่า 10% พอนะครับผมแนะนำแบบนี้เลยเพราะว่าถ้าเพื่อนๆเทรดแล้วมีกำไรนะครับเดี๋ยวจำนวนการเทรดมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเองระยะเวลาหรือวันเนี่ยไม่ต้องไปสนเลยนะครับสนแค่ดอดาวจริงๆนะครับโฟกัสที่กำไรอย่างเดียวอย่าให้ขาดทุนเยอะเกินนะครับตัวคูณเนี่ยถ้าฝาก500เหรียญมันจะใช้ตัวคูณเป็นคูณ10นะครับแต่ถ้าเพื่อนๆรู้อย่างที่ผมแนะนำว่าถ้าเพื่อนๆรู้สึกว่าตัวเองเทรดไม่แม่นนะครับเพื่อนๆสามารถใส่เงินเป็น 1,000 เหรียญก็ได้เพื่อใช้ตัวคูณแค่คูณเท่าไหร่วะคูณ5นะครับหรือใช้ตัวคูณแค่คูณ2ก็ใส่เงินไป 2,500 เหรียญแล้วแต่เพื่อนๆนะครับช่วงแรกผมแนะนำว่าถ้าเทรดไม่แม่นแนะนำแบบนี้เลยถ้าเทรดไม่แม่นใส่เงินเยอะนะครับเพื่อใช้ leverage น้อยลงทำให้เป้าในการขาดทุนเรามันสูงขึ้นนะครับการเทรดจะไม่กดดันมากนะครับเพราะว่าอย่างที่ผมบอกถ้าใส่เงินไป500เหรียญใช่ไหมครับคุณขาดทุนได้แค่ 5,000 จุดแต่ถ้าคุณใส่เงินไป1,000 เหรียญนะคุณขาดทุนได้ 10,000 จุดแล้วผมถามว่า 0.01 10,000 จุดโอกาสที่คุณจะแพ้มันต่ำมากนะครับมันการ MM ได้แบบหรือคุณไม่จำเป็นต้องอันนั้นคือเทรดไม้เดียวไงแต่ในกรณีที่คุณเทรด2ไม้เนี่ยระยะการแพ้เนี่ยจากเดิมเนี่ย 2,500 จุดเนี่ยมันก็จะเป็น 3,000มันก็จะกลายเป็น 5,000 จุดหรือ3ไม้ก็จะเหลือ 3,000 จุดนะครับซึ่งมันทำให้เราสอบง่ายขึ้นนะครับหลายๆคนไม่รู้ทริคนี้นะครับว่าใส่เงินเพิ่มได้ใส่เงินเพิ่มได้นะครับหรือจะเอาแบบผมก็ได้คือลองไปก่อน500เหรียญแล้วถ้าคิดว่าตัวเองสอบได้แน่หรือแบบได้สัก 2.5% แล้วเพื่อนๆก็ใส่เงินเพิ่มขึ้นไปอีกให้โอกาสสอบตกมันยากขึ้นนะครับนี่เป็นทริคเล็กๆนะครับถ้าติดตรงไหนก็สอบถามคุณไทยได้นะครับเดี๋ยวผมส่งคอนแทคให้นะครับติดต่อผมในเพจได้เลยนะครับถ้ามีคำถามอะไรนะครับยินดีให้คำปรึกษาฟรีนะครับซึ่งประมาณนี้นะครับ Axie Select ผมว่าวันนี้คุยกันชั่วโมงนึงครบถ้วนกระบวนความมากนะครับถ้าติดตรงไหนที่ผมข้ามไปก็ขออภัยด้วยจริงๆนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ